ณ เมืองแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเขาพระสุเมนมากนักเมืองนี้มีชื่อว่าวายุสิงหนและมีพระราชาคือท้าววายุราชเมืองวายุสิงหนนั้นเป็นเมืองที่ถูกปกครองโดยผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากพระพายซึ่งเป็นเทพแห่งสายลมและท้าววายุราชเองก็สืบเชื้อสายมาจากพระพายเมืองวายุสิงหนนั้นอยู่เย็นเป็นสุขตลอดมาจนถึงสมัยที่ท้าววายุราชได้ขึ้นเป็นพระราชาก็ได้มีการผิดใจกันระหว่างท้าววายุราชและวายุเรศซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาที่เป็นพระมหาอุปราชของเมืองวายุสิงหนท้าววายุราชนั้นไม่คิดว่าวายุเรศจะคิดการใหญ่คือต้องการจะสังหารเขาและแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นพระราชาและสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงอีกอย่างก็คือเขาไม่เคยรู้เลยว่าวายุเรศได้คิดวางแผนลับนี้มานานแล้วและได้ซ่องสุมกำลังไว้ตามจุดต่างๆมากมายเพื่อจะเข้ามาแย่งชิงเมืองวายุสิงหนไปจากเขาแม้ท้าววายุราชจะมีทหารที่จงรักภักดีมากมายแต่คงไม่เพียงพอที่จะต่อกรกับกลุ่มของวายุเรศได้เขาจึงคิดถึงคำของพ่อที่ได้บอกเขาไว้ก่อนจะสิ้นลมและจากเขาไปในพระตำหนักของท้าววายุราชร่างกายสูงใหญ่แลดูน่าเกรงขามกำลังเดินไปเดินมาพร้อมกับเอามือไพร่หลังเขากำลังครุ่นคิดถึงคำสั่งเสียของท่านพ่อในวันนั้นที่ท่านพ่อได้สั่งเสียเขาได้คิดแค่ว่าพ่อคงจะเพ้อเพราะความชราแต่พ่อของเขาคงได้รู้เรื่องราวของวายุเรศเข้าแล้วถึงได้สั่งเสียเขาไว้แบบนั้นท้าววายุราชเดินไปที่ระเบียงของตำหนักและแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเบื้องบนเขายืนครุ่นคิดอยู่นานก็ตัดสินใจยื่นมือขวาออกไปพร้อมกับพลิกหลังมือขึ้นและพึมพำบางอย่างผ่านไปไม่นานแหวนวงใหญ่ที่สวมนิ้วนางข้างขวาอยู่นั้นตรงหัวแหวนได้ปรากฏแสงเจิดจ้าและลำแสงนั้นได้พุ่งตรงขึ้นท้องฟ้าแล้วหายวูบไปเมื่อลำแสงนั้นหายไปแล้วท้าววายุราชก็ยืนมองแหวนที่นิ้วของเขาอย่างครุ่นคิดเพราะเขาไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขาทำได้ณตอนนี้ก็คือการรอคอยท้าววายุราชแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอีกครั้งและเดินกลับเข้าไปในตำหนักแสงสว่างวาบที่พุ่งเข้าไปในหัวแหวนขององค์สักกรินที่ประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าทำให้เขาถึงกับสะดุ้งและก้มลงมองแหวนที่มีลักษณะเดียวกันกับแหวนของท้าววายุราชตรงหัวแหวนนั้นยังคงสว่างวาบและแสงนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปองค์สักกรินได้เดินออกไปบนปุยเมฆและก้มลงมองมายังเมืองวายุสิงหนแสงจากแหวนนี้เป็นเหมือนคำมั่นสัญญาที่เขาได้ให้ไว้กับท้าววายุพักษ์แห่งเมืองวายุสิงหนว่าหากวันหนึ่งวันใดต้องการความช่วยเหลือก็ให้พูดประโยคที่เขาได้บอกไว้และแหวนจะส่งสัญญาณถึงกันองค์สักกรินยืนครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดีเพราะตอนนี้คงถึงเวลาที่เขาต้องลงไปช่วยเหลือแล้วแต่ตัวเขาเองคงจะลงไปไม่ได้เพราะในระยะนี้ต้องคอยช่วยงานท่านองค์อินอีกหลายเรื่องฉะนั้นแล้วเรื่องการลงไปช่วยเหลือเมืองวายุสิงหนคงต้องเป็นหน้าที่ของลูกชายเขาองค์สักกรินนั้นเป็นเทวดาในชนชั้นที่มีครอบครัวและเขามีคู่ครองเป็นนางฟ้าที่ชื่อว่าทิพย์กมลเทวีเขากับทิพย์กมลเทวีครองคู่กันมานานแล้วและมีลูกชายกับลูกสาวซึ่งตอนนี้อยู่ในวัยหนุ่มสาวด้วยกันทั้งคู่สักกเรนที่เป็นลูกชายคนโตนั้นไม่ค่อยเอาการเอางานสักเท่าไหร่นักมีแต่ความเจ้าชู้คอยแจกจ่ายให้กับบรรดานางฟ้าและสาวงามกินรีที่เขาไกลราชส่วนสุมาลีนั้นเป็นลูกสาวที่น่ารักและมีรูปโฉมงดงามซึ่งถอดแบบมาจากทิพย์กมลเทวีทุกอย่างลูกสาวของเขานั้นมีความเฉลียวฉลาดและช่างออดอ้อนออซ้อจนเขาแทบจะไม่อยากให้เทวดาองค์ไหนได้เห็นเลยเพราะเขาทั้งรักทั้งหวงลูกสาวคนนี้เป็นที่สุดและไม่อยากให้เธอห่างไปไกลจากวิมานแห่งนี้องค์สักกรินสั่งให้นางฟ้ารับใช้ไปตามสักกเรนให้เข้ามาพบเขาแต่เขาก็ต้องหงุดหงิดใจเพราะทุกคนต่างหาตัวสักกเรนไม่พบเมื่อองค์สักกรินได้สอบถาม
และเค้นความจริงจากเทวดาที่เฝ้าทางเข้าวิมานถึงได้รู้ว่าสักกะเรนนั้นได้แอบไปเที่ยวจีบสาวกินรีที่เขาไกรลาดได้หลายวันแล้วและไม่มีใครรู้เลยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่องค์สักกะรินได้แต่ร้อนใจจนต้องเข้าไปพบทิพย์กมลเทวีเพื่อที่จะปรึกษาหารือด้วยและเมื่อเขาได้เห็นสุมาลีที่นั่งร้อยมาลัยอยู่ใกล้ๆแม่นั้นเขาก็เกิดความคิดอย่างหนึ่งขึ้นมาแต่เขากลับไม่แน่ใจในความคิดนี้เพราะสุมาลีนั้นเป็นนางฟ้าการจะให้ลงไปยังเขาพระสุเมนคงไม่ใช่เรื่องดีนักและเขาก็ไม่อยากให้ลูกสาวไปไกลจากวิมานด้วยแต่ด้วยความจำเป็นที่จะต้องไปช่วยเหลือเมืองวายุสิงหนโดยเร่งด่วนองค์สักกะรินเลยตัดสินใจบอกเรื่องทั้งหมดให้เมียฟังและบอกให้สุมาลีลงไปทำหน้าที่แทนพ่อและพี่ชายไม่นะเพคะท่านพ่อท่านแม่เจ้าขาลูกไม่ไปนะเจ้าคะไปช่วยเขารบราฆ่าฟันกันลูกทำได้ที่ไหนท่านพ่อใจร้ายสุมาลีกระเง้ากระงอดและเข้าไปเกาะแขนผู้เป็นแม่องค์สักกะรินได้แต่ยืนอ้ำอึ้งเมื่อเห็นลูกสาวไม่เต็มใจเพราะเขาเองก็ไม่อยากจะทำแบบนี้เขาหันไปสบตาเมียรักและทิพย์กมลเทวีก็ส่งยิ้มหวานมาให้เธอพยักหน้าให้องค์สักกะรินนั่งลงก่อนส่วนเธอจะขอพูดกับลูกสาวด้วยตัวเองทิพย์กมลเทวีหันไปพูดคุยกับสุมาลีอยู่พักใหญ่และหญิงสาวก็ตอบตกลงยอมลงไปเมืองวายุสิงหนแทนพี่ชายลูกจะไม่เป็นอันตรายจากสิ่งใดเลยขอให้เชื่อพ่อแต่เมื่อลงไปถึงเมืองวายุสิงหนลูกต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายและคอยช่วยเหลือท้าววายุราชแหวนวงนี้จะช่วยลูกได้ทุกอย่างแต่อย่าถอดแหวนวงนี้ออกเด็ดขาดเมื่องานเสร็จเรียบร้อยลูกก็กลับมาโดยที่ไม่ต้องบอกความจริงกับใครว่าลูกนั้นเป็นหญิงองค์สักกะรินได้ถอดแหวนวงนั้นแล้วนำไปสวมที่นิ้วของลูกสาวและแหวนวงใหญ่โตนั้นก็หดเล็กลงพอดีกับนิ้วของสุมาลีลูกไม่ต้องห่วงพ่อจะส่งทหารคนสนิทให้ไปช่วยดูแลลูกอยู่ห่างๆนะลูกพร้อมแล้วใช่ไหมเฮ้คะลูกพร้อมแล้วสุมาลีตอบอย่างไม่มั่นใจนักแต่พอพูดจบร่างของเธอนั้นก็หายวับไปตอนนี้ที่เมืองวายุสิงหนกำลังวุ่นวายทำศึกกันอยู่ท้าววายุราชในชุดขุนศึกกำลังไล่ฟาดฟันพวกพ้องของวายุเรศและดูเหมือนจะพยายามฆ่าฟันอย่างไรกำลังพลของอีกฝ่ายก็ไม่ได้ร่อยหลอลงเลยทหารของฝ่ายวายุเรศยังคงบุกลุยเข้ามาเพื่อที่จะเข้าประตูเมืองให้ได้ท้าววายุราชที่ร่างกายใหญ่โตถึงกับเหนื่อยหอบและจังหวะที่กำลังจะใช้ดาบฟันฆ่าศึกนั้นแผ่นหลังของเขาก็กระแทกเข้ากับร่างของใครบางคนและคนคนนั้นก็คือสุมาลีที่หายวับมาจากวิมานและมาโผล่อยู่ในวงล้อมของข้าศึกเข้าพอดีเมื่อท้าววายุราชหันไปเห็นหญิงสาวที่งดงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์ในชุดผ้าถุงห่มสบายพร้อมกับเครื่องประดับที่สวยงามนั้นเขาก็ถึงกับตกตะลึงแต่ชั่วครู่อาการตกตะลึงนั้นก็กลายเป็นโมโหเพราะเขาไม่เข้าใจว่าในยามที่บ้านเมืองกำลังมีศึกอยู่แบบนี้หญิงสาวจะออกมานอกประตูเมืองทำไมกันสุมาลีเองก็ได้แต่ยืนนิ่งมองสถานการณ์รอบด้านด้วยความตกใจและจ้องมองหน้าท้าววายุราชด้วยความอึ้งเพราะหน้าตาของเขาช่างน่ากลัวรูปร่างใหญ่โตในชุดขุนศึกของเขานั้นทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวสุมาลียืนนิ่งอึ้งและทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่งท้าววายุราชตวัดร่างของเธอเข้าโอบกอดเพื่อหลบคมดาบของศัตรูหญิงสาวได้แต่หลับตานิ่งอยู่ในอ้อมกอดและท้าววายุราชก็ได้พาเธอเข้าไปหลบในที่ปลอดภัยท้าววายุราชทั้งแปลกใจและงุนงงกับสาวงามในอ้อมกอดเขาเป็นถึงเจ้าเมืองนี้และสาวงามทุกคนในเมืองแห่งนี้เขาย่อมจะรู้จักดีแต่เธอคนนี้กลับไม่เคยเห็นหน้าท้าววายุราชพิจดูหญิงสาวในอ้อมกอดและเมื่อรู้สึกตัวว่ากำลังโอบกอดเธออยู่เขาก็รีบคลายอ้อมแขนออกเมื่อสุมาลีนั้นลืมตาขึ้นมาเธอหันซ้ายหันขวาและเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็ถอนหายใจแต่พอหันมาสบตากับคนที่ช่วยเหลือเธอนั้น
เธอกลับรู้สึกเหมือนน้ำลายมันฝืดคอขึ้นมาทันทีเพราะแววตาที่ดูดุนั้นทำให้เธอถึงกับขาสั่นเจ้าเป็นใครและมาทำอะไรที่นอกเมืองนี้ข้าสั่งแล้วไม่ใช่หรือว่าให้พวกผู้หญิงทั้งหมดเข้าไปอยู่ในวังหลังคือข้ารีบกลับเข้าเมืองไปเดี๋ยวนี้ไปทันทีที่ท้าววายุราชพูดจบก็ออกไปต่อสู้กับข้าศึกในทันทีส่วนสุมาลีนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปที่กำแพงด้านในเธอเข้าไปยืนพิงกำแพงด้วยใจระทึกรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนจนแทบอยากจะหายตัวกลับไปยังวิมานแต่พอนึกถึงคำสั่งของพ่อเธอก็ได้แต่ยืนหน้ามุ้ยและเมื่อนึกออกว่าที่มือของคนที่ช่วยเหลือเธอนั้นมีแหวนแบบเดียวกับที่เธอสวมอยู่และพ่อบอกว่านั่นคือคนที่เธอต้องช่วยเหลือหญิงสาวก็ได้แต่ย่นจมูกอย่างไม่ชอบใจเพราะเธอไม่ชอบเขาเลยเธอรู้สึกว่าเขาเป็นมนุษย์ผู้ชายที่ไม่น่ารักในสายตาของเธอแต่อย่างไรเสียเธอก็ต้องช่วยเหลือเขาอยู่ดีหญิงสาวบอกตัวเองว่าให้รีบช่วยเหลือให้เสร็จจะได้รีบกลับไปหาพ่อกับแม่หลังจากนั้นเธอก็ร่ายมนต์แล้วร่างของเธอก็อยู่ในชุดทหารผมที่ยาวสยายนั้นถูกรวบเก็บอยู่ในหมวกเรียบร้อยและมีดาบ1 เล่มอยู่ในมือไม่อยากจะช่วยเลยคนอะไรก็ไม่รู้ไม่น่ารักเลยสักนิดสุมาลีบ่นด้วยน้ำเสียงกระเง้ากระงอดเธอเดินย่างกรายออกไปแบบวิสัยสตรีโดยลืมไปว่าตัวเองอยู่ในชุดทหารและพอนึกขึ้นได้เธอจึงรีบเปลี่ยนท่าทีและทำท่าอกผายไหล่พึงเดินออกไปเยี่ยมมองที่ประตูเมืองเมื่อเธอเห็นว่าท้าววายุราชกำลังจะเพลียงพล้ำหญิงสาวในชุดทหารก็รีบวิ่งออกไปหาท้าววายุราชทันทีเมื่อแทรกตัวเข้าไปยืนอยู่ใกล้ๆเธอก็ยื่นมือออกไปให้ท้าววายุราชได้เห็นแหวนที่สวมอยู่ท้าววายุราชในชุดขุนศึกที่เต็มไปด้วยเลือดก็ยิ้มออกมาเมื่อสุมาลีได้เห็นรอยยิ้มนั้นก็ถึงกับยืนนิ่งขึงเพราะเธอไม่คิดว่าผู้ชายที่มีร่างกายใหญ่โตหน้าตาดูถมึงทึงจะมีรอยยิ้มที่น่ามองแบบนี้ท้าววายุราชมองทหารตัวเล็กตรงหน้าที่ถูกส่งมาช่วยเขาด้วยความงุนงงเพราะไม่มีลักษณะของการเป็นทหารเลยแม้แต่นิดเดียวนอกจากชุดที่สวมอยู่เท่านั้นที่บ่งบอกว่าเป็นทหารอีกทั้งยังหน้าตาจิ้มลิ้มดูละไม้คล้ายจะเป็นผู้หญิงเสียมากกว่าและแถมตอนนี้ยังมายืนเหม่อลอยจ้องหน้าเขาอยู่อีกเร็วเข้ามาช่วยข้าเดี๋ยวนี้พอสุมาลีได้ยินเสียงตวาดเธอก็รู้สึกตัวและทำคอย่นปนหมั่นไส้คนที่อยู่ตรงหน้าสุมาลีและท้าววายุราชได้ใช้มือที่สวมแหวนประกบเข้าด้วยกันทำให้มีแสงสว่างวาบออกมาจนเจิดจ้าไปทั่วบริเวณนั้นและเมื่อแสงนั้นจางลงก็ปรากฏว่าข้าศึกได้นอนล้มตายระเนระนาดซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวายุเรศด้วยท้าววายุราชถอนหายใจออกมาอย่างอ่อนแรงและยืนมองศพข้าศึกด้วยความหดหู่ใจเพราะเขานั้นไม่อยากให้ลงเอยแบบนี้ผ่านไปพักใหญ่ที่เหล่าทหารในชุดขุนศึกยืนหอบเหนื่อยและเพ่งมองศพของข้าศึกตรงหน้าท้าววายุราชก็ได้สั่งให้ทหารช่วยกันเก็บศพข้าศึกและจัดการเผาให้เรียบร้อยส่วนสุมาลีนั้นก็รู้สึกแย่เช่นกันที่ต้องยืนมองบรรดาศพของข้าศึกแบบนี้และเมื่อคิดได้ว่างานของเธอเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอจึงถอยหลังเดินออกมาแต่ท้าววายุราชได้ร้องเรียกเธอเอาไว้เดี๋ยวก่อนเจ้าจงตามข้ามาก่อนทันทีที่ท้าววายุราชพูดจบก็เดินนำหน้าเธอเข้าไปในเมืองสุมาลีได้แต่ยืนนิ่งทำท่าทางขัดอกขัดใจแบบวิสัยผู้หญิงแต่จังหวะที่ท้าววายุราชหันมามองเธอก็รีบยืนตัวตรงและทำสีหน้าเรียบขรึมพร้อมกับกลืนน้ำลายที่ฝืดคอด้วยความยากเย็นก็ช่วยเสร็จแล้วจะอะไรอีกล่ะท่านเจ้าเมืองข้าจะรีบกลับวิมานของข้าพ่อจ๋าแม่จ๋าสุมาลีก้มหน้าเดินและบ่นพึมพำไปด้วยเมื่อหางตาเหลือบไปเห็นทหารของพ่อที่ยืนส่งสัญญาณบอกอยู่เธอก็ยิ้มออกมาและรีบเดินตามท้าววายุราชเข้าไปในเมืองคืนนั้น
ท้าววายุราชได้ให้สุมาลีพักผ่อนในห้องภายในตำหนักเดียวกันเขาบอกให้สุมาลีพักผ่อนที่เมืองวายุสิงหนก่อนส่วนเขาขอตัวไปประชุมกับบรรดาทหารคนสนิทเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแวะมาคุยด้วยพอท้าววายุราชออกจากห้องไปสุมาลีในชุดทหารก็นั่งลงบนแท่นนอนและถอนหายใจอย่างโล่งอกท้าววายุราชที่แอบมองทหารตัวเล็กอยู่ตรงหน้าประตูนั้นได้แต่ขมวดคิ้วเพราะรู้สึกสงสัยในลักษณะของทหารคนนี้แต่เขาก็ต้องตัดความสงสารออกไปและรีบเดินไปยังท้องพระโรงระหว่างทางเขาเดินผ่านนางกำนันซึ่งแต่ละนางนั้นล้วนมีรูปโฉมงดงามเขามองพวกเธอนิ่งๆและนางกำนันเหล่านั้นก็หลบสายตาต่างก้มหน้าเดินออกไปบางนางนั้นก็มีอาการขวยเขินส่วนท้าววายุราชไม่ได้สนใจนางกำนันเหล่านั้นเขาคิดถึงแต่สาวงามที่อยู่ในอ้อมกอดของเขาที่ข้างประตูเมืองเขาสงสัยเหลือเกินว่าเธอคนนั้นเป็นใครและตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหนท้าววายุราชยืนนิ่งคิดและอมยิ้มออกมาเพราะเขารู้สึกถูกใจนางในอ้อมกอดเข้าเสียแล้วหลังจากพูดคุยกับบรรดาทหารเสร็จแล้วท้าววายุราชก็ได้กลับไปที่ตำหนักเขาเดินไปที่ห้องของสุมาลีเพื่อจะเข้าไปบอกขอบคุณในการมาช่วยเหลือครั้งนี้แต่เมื่อไปถึงประตูห้องเขากลับได้ยินเสียงผู้หญิงพูดคุยอยู่กับผู้ชายท้าววายุราชชะโงกหน้าแอบมองก็เห็นสุมาลีในชุดสบายและผ้าถุงสวยงามเขาถึงกับตกตะลึงและแปลกใจว่าผู้หญิงคนที่เขาคิดถึงอยู่นั้นมาอยู่ในห้องนี้ได้อย่างไรและเขาก็เห็นทหารคนหนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเธอท้าววายุราชอยากรู้ว่าทั้งสองคนคุยอะไรกันเลยแอบเข้าไปใกล้มากขึ้นอีกจนได้ยินการสนทนานั้นท่านจะเสด็จกลับเลยหรือไม่ข้าก็อยากจะกลับแต่เขายังไม่ให้ข้ากลับแต่ท่านเป็นนางฟ้าจะอยู่ที่นี่ไม่ได้องค์ศักรินรับสั่งว่าเมื่องานเสร็จเรียบร้อยให้เกล้ากระหม่อมนำเสด็จกลับทันทีก็ใช่ว่าข้าจะไม่อยากกลับแต่เขายังไม่ให้กลับเจ้ากลับไปก่อนเถิดเดี๋ยวข้าจะกลับเองถ้าเป็นเช่นนั้นเกล้ากระหม่อมขอตัวกลับก่อนแต่ท่านอย่าลืมคำสั่งขององค์ศักรินว่าห้ามถอดแหวนวงนั้นออกจากนิ้วเด็ดขาดน้ำเสียงกระเง้ากระงอดและท่าทางกิริยาน่ารักนั้นทำให้ท้าววายุราชถึงกับอมยิ้มออกมาเมื่อทหารที่นั่งคุกเข่าอยู่ได้หายวับไปและหญิงสาวได้ร่ายมนต์จนกลับไปอยู่ในชุดทหารท้าววายุราชก็เข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างหลังจากนั้นเขาก็แซงเดินเสียงดังเข้าไปในห้องและหญิงสาวในชุดทหารก็หันมามองท้าววายุราชเพ่งมองหน้าเธอจนสุมาลีเริ่มไม่ไว้ใจแต่แล้วเธอก็ค่อยๆทรุดตัวลงเพราะท้าววายุราชได้เป่าผงนอนหลับใส่และร่างกายในชุดทหารก็เปลี่ยนไปเป็นสุมาลีในชุดนางฟ้าโฉมงามท้าววายุราชยิ้มออกมาและอุ้มร่างของเธอกลับไปที่ห้องเมื่อไปถึงเขาได้วางร่างของสาวงามให้นอนบนแท่นของเขาพร้อมกับดึงแหวนออกจากนิ้วของเธอเช้าวันรุ่งขึ้นสุมาลีตื่นขึ้นมาก็เห็นท้าววายุราชในชุดเจ้าเมืองที่แสนสง่างามข้างๆชายหนุ่มนั้นก็มีองค์ศักรินและทิพย์กมลเทวียืนอยู่หญิงสาวดีใจที่ได้เห็นพ่อกับแม่เธอรีบลงจากแท่นและถลาเข้าไปกอดแม่ท่านแม่เจ้าขามารับลูกเหรอจ๊ะไปกันเถอะลูกอยากกลับแล้วแต่ผู้เป็นแม่ได้แต่ยืนนิ่งเงียบและอมยิ้มเล็กน้อยเธอเหล่มองท้าววายุราชที่ยืนมองสุมาลีด้วยแววตาแสดงความพอใจสุมาลีหันไปตามสายตาของแม่และเธอก็เห็นท้าววายุราชมองหน้าเธออยู่หญิงสาวทำปากยื่นน้อยๆและย่นจมูกใส่พร้อมกับค้อนให้ท้าววายุราชเห็นท่าทางของหญิงสาวก็ยิ้มออกมาส่วนองค์ศักรินนั้นได้แต่ยืนนิ่งหน้าเครียดพอสุมาลีหันไปมองเธอก็ได้แต่แปลกใจพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าจะถอดแหวนออกจากนิ้วสุมาลียกมือขึ้นมองแหวนที่นิ้วแต่เธอกลับไม่เห็นแหวนวงนั้นแล้วเมื่อหันไปมองที่ท้าววายุราช
ก็เห็นแหวนของเธอสวมอยู่ที่นิ้วของเขาหญิงสาวใจหายวาบเมื่อนึกถึงคำบอกของพ่อก่อนที่จะลงมาที่เมืองวายุสิงหนว่าถ้าเธอถอดแหวนให้ใครและคนผู้นั้นเป็นชายเขาจะเป็นคู่ครองของเธอสุมาลีนึกทบทวนเหตุการณ์เมื่อคืนหญิงสาวเลยนึกออกว่าถูกท้าววายุราชเป่าบางอย่างใส่จนเธอหลับไปและเขาคงเป็นคนถอดแหวนออกจากนิ้วของเธอสุมาลีรู้สึกโกรธเคืองเธอเดินเข้าไปหาท้าววายุราชและถลึงตาใส่คนเจ้าเล่ห์หลังจากนั้นองค์สักกรินก็ได้จัดงานแต่งงานให้กับท้าววายุราชและสุมาลีถึงแม้ลูกสาวจะยืนยันว่าไม่ได้ถอดแหวนให้กับท้าววายุราชแต่ในเมื่อแหวนนั้นไปอยู่กับเขาแล้วสุมาลีเลยจำใจต้องแต่งงานกับท้าววายุราชหลังจากพ่อและแม่กลับวิมานไปแล้วสุมาลีก็ไม่ยอมพบหน้าท้าววายุราชอีกเลยเธอคลุกตัวอยู่แต่ในห้องจนเวลาผ่านไปเป็นเดือนท้าววายุราชก็ทนไม่ได้ที่เจ้าสาวของเขาไม่ยอมออกมาพูดคุยกับเขาเสียทีเขาเลยเข้าไปกล่าวขอโทษแล้วยอมรับผิดทุกอย่างและบอกว่าที่ทำลงไปนั้นก็เพราะเขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่ตอนที่ช่วยเธอไว้ที่ข้างประตูเมืองพี่ขอโทษได้โปรดอยู่ที่นี่เถอะนะเป็นนางฟ้าของพี่ตลอดไปด้วยความเสมอต้นเสมอปลายของท้าววายุราชและเขานั้นไม่ได้เจ้าชู้เช่นชายหนุ่มทั่วไปอีกทั้งยังเอาอกเอาใจสุมาลีสารพัดหลังจากนั้นไม่นานสุมาลีก็ตอบรับความรักที่ท้าววายุราชมีให้กับเธอทั้งคู่จึงครองรักด้วยกันอย่างมีความสุขและมีลูกชายหญิงถึง4 คน